สวัสดีค่ะไปปีนเขาเที่ยวทะเลด้วยกันค่ะนั่งพักผ่อนค่ะสวยงามเลยค่ะสวยงามมากเลยทักทายจากคุณลุงกับแม่เป็นค่ะพามาชมที่อิตาลีนะคะภูเขาที่อิตาลีอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งกับ3ที่ที่เราจะนั่งเรือแต่เรามาด้วยรถก็มาแค่ที่เดียวแม่เพนกับคุณลุงเดินเมื่อยก็เลยแวะลงไปทานอาหารฝั่งแม่น้ำและแม่เพนก็ออกไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะแม่เพนก็เอาคลิปนี้ไปลงคลิปธรรมชาติแล้วนะคะก็คือคลิปเก็บเห็ดค่ะแล้วมาให้เพื่อนๆได้ชมในคลิปนี้ด้วยเป็นการต่อเนื่องกับคุณลุงกับแม่เพนตอนกำลังนั่งอยู่ที่ห้องอาหารฝั่งแม่น้ำค่ะฟังทิวทัศน์และฟังเสียงคลื่นทะเลซัดฝั่งเสียงลมเสียงฟ้าเสียงธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ